ยกเทวกรรมอันนี้เขาเรียกนางเลิงหรือเปล่านางเลิงนะแถวนี้นางเลิงใช่ลงไปเป็นเทเวศขวามือสวนอัมพรซ้ายมือผ่านฟ้าขี่เรียบคลองพดุงกรุงเกษมไปนี่ตรงนี้เรียกแยกประชาเกษมแยกประชาเกษมนะครับซ้ายมือก็จะเป็นถนนประชาธิปไตยขวามือก็จะเป็นถนนนครราชสีมาลงไปก็จะเป็นเทเวศนะแยกเทเวศครับแยกเทเวศท่าเรือเทเวศซ้ายมือก็จะบางขุนพรหมขวามือก็จะเป็นสี่เสาเทเวศผมจะเลี้ยวซ้ายแยกเทเวศถนนสามเสนวันนี้วันจันทร์นะวันจันทร์ไม่มีขายของขายข้างริมถนนปกติของขายริมถนนจะเต็มหมดแล้วนี้ขวามือก็จะเป็นแบงค์ชาตินะครับข้างหน้านี้แยกบางขุนพรหมสามเสนซอย10แยกบางขุนพรหมนะครับ
ก่อสร้างนะครับน่าจะเป็นรถไฟใต้ดินนะแบบนี้แถวนี้เขตพระนครนะครับคุณผู้ชมสายข้างหน้าจะเป็นบางลำพูนะครับบางลำพูถนนข้าวสารสามเสนซอย6ตอนนี้ต่างชาติเยอะแยกบางลำพูบางลำพูเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าถนนข้าวสารนะไฟแดงถนนข้าวสารกลางวันถนนเส้นนี้สมัยก่อนโควิดนี่ถ้าเป็นยุคก่อนโควิดนี่ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันนี่คนเยอะจริงๆแต่ถ้ายุคหลังโควิดนี่ก็มีแต่กลางคืนนะครับกลางวันก็นิดๆหน่อยๆประมาณนี้สายๆมาก็จะมีอยู่แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนยุคโควิดนะก่อนโควิดนี่โอ้โหอันนี้มันแยกอะไรแยกคอกวัวตัวนี้ถนนตะนาวถนนราชดำเนินกลางตรงไปสนามหลวงนะครับวัดพระแก้วมรกต
ลี้ยวขวาไปก็พระปิ่นเกล้าสะพานพระปิ่นเกล้าแยกเดี๋ยวนะโอ้ป้ายมันอยู่ต่างหรือเปล่าวะผ่านฟ้าลีลาศผ่านพิภพลีลาศแยกผ่านพิภพลีลาศขวามือสนามหลวงข้างหน้าวัดพระแก้วมรกตสายมือศาลฎีกาสายมือก็ศาลหลักเมืองตัวกลาโหมครับซ้ายมือแถวนี้รถบัสเยอะนะครับเขามาท่องเที่ยวเขามาท่องเที่ยววัดนะครับวัดขวามือนี่วัดอะไรจำไม่ได้จำชื่อวัดไม่ได้